CRV T5 นะครับเด็ดชุดจะขอลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับเอาไว้ลากเรือได้ลากเจ็ตสกีได้นะครับลากบิ๊กไบค์ได้นะครับใช้กระแลกจักรยานท้ายรถได้หมดนะครับหัวบอลนะครับเป็น50มิลนะครับได้แล้วครับนะครับตัวบอลเมาส์นะครับสามารถถอดเข้าถอดออกได้นะครับจะได้ไม่ยื่นออกนอกตัวรถมีชุดปลั๊กไฟ7พินนะครับติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟพามาติดหมดนะครับโอเคนะครับสำหรับตัวตะขอลาก CRV T5 ตัวใหม่นะครับโอเคขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับ